Greet. What time is it? It's 5:43. Dear Diary, I think I just had the best summer of my life. ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากหนึ่งคำถาม ไปอเมริกากันปะ เพียงแค่หนึ่งการตัดสินใจ ก็พาเราเดินทางไปไกลเกินกว่าจะจินตนาการ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพลงก็อยู่ที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียเพลงมาสเปนซัมเมอร์ที่นี่กับเพื่อนค่ะพูดตรงๆว่าเพลงพื้นฐานเป็นคนขี้กลัวขี้อายบ่อยครั้งเพลงเลยเลือกที่จะอยู่ในเซฟโซนปล่อยเบลอให้กับทุกอย่างที่ดูจะมีความเสี่ยงเพลงใช้ชีวิตอย่างนั้นมาเรื่อยๆค่ะเป็นชีวิตที่สงบมีความสุขไม่ได้หวือหวาอะไรเป็นเส้นตรงมาโดยตลอดลึกๆก็รู้สึกนะคะว่าไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเลยชีวิตที่ปลอดภัยแต่ก็ติดอยู่กับที่แต่เพลงก็เลือกที่จะกลบและทับถมความรู้สึกนี้ไว้ค่ะเพราะว่าไม่กล้ามากพอที่จะขุดตัวเองออกมาจากหลุมหลบภัยที่อยู่มาตลอดโชคดีที่พอเพลงยิ่งโตขึ้นก็มีหลายอย่างที่ค่อยๆเปลี่ยนความคิดของเพลงไปเพลงเริ่มโหยหาการเปลี่ยนแปลงเริ่มอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยากออกไปลองและการได้ไปอเมริกาครั้งนี้ติ๊กถูกทุกข้อค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราหลุดมาในโลกคู่ขนานที่เราต้องเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างโลกที่เราต้องทำงานหาเงินเอาชีวิตรอดไม่มีคนรู้จักไม่มีความช่วยเหลือใดๆถูกยื่นมาให้ชีวิตที่ต้องดิ้นรนมันไม่ง่ายเลยค่ะความกลัวกังวลเหงาเศร้าเสียใจและกดดันทุกอย่างถังโถมเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันการได้อาบน้ำหลังจากที่ทำงานมา8 ชั่วโมงรวดการที่ได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆกับเพื่อนใหม่การได้เงินเดือนจากน้ำพักน้ำแรงและการที่ใช้ Google Map เราไม่หลงทางมันลบความรู้สึกแย่ๆทุกอย่างออกไปจนหมดเกลี้ยงเหลือเพียงแต่ความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นกับวันพรุ่งนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่เพลงได้ทำหลายอย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเพลงเดินทางคนเดียวทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปยังไงทางไหนเพลงเดินเข้าไปสมัครงานเกือบทุกที่ด้วย1 ประโยคที่ท่องไว้ขึ้นใจว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเพลงเข้าไปทำความรู้จักกับคนแปลกหน้าที่อยู่ซีกโลกในฐานะเพื่อนร่วมงานเพลงเนียนขึ้นรถไฟแบบไม่จ่ายเงินเพลงวิ่งหนีโฮมเลสทุกวันหลังเลิกงานเพลงพกสเปรย์พริกไทยและลุ้นว่าจะกลับบ้านยังไงในตี 2ของทุกคืนเพลงนอนบนชายหาดจนพระอาทิตย์ของเช้าวันใหม่โผล่มาทักทายเพราะมีเวลาเหลือพอให้ได้ใช้ชีวิตกับตัวเองเราตกตะกอนและทบทวนสิ่งต่างๆอยู่เสมอเพลงได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้รู้ว่าที่เพลงขับรถไม่ได้เพราะความลังเลมีมากกว่าความเด็ดขาดในการตัดสินใจได้รู้ว่าเพลงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมากพอที่จะใช้ชีวิตให้รอดโดยไม่มีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้รู้ว่าเราวู่วามในบางครั้งแต่ก็ยืดเยื้อคิดซ้ำไปมาในบางทีเหมือนกันได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเลือกความสบายใจแม้คำโกหกจะเป็นผลประโยชน์ต่อเรามากกว่าก็ตามและได้รู้ว่าเรายังต้องฝึกที่จะใช้ชีวิตคนเดียวให้รอดอีกเยอะมากจากภาพที่เคยเห็นแต่ในจอมือถือและทีวีก็กลายมาเป็นภาพวิวตรงหน้าแต่ละครั้งที่เพลงได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆเพลงจะยืนค้างประมาณ 2-3 นาทีแล้วทบทวนกับตัวเองว่าเชี่ยมึงมาถึงแล้วว่ะเอาเข้าจริงเพลงไม่เคยมีความฝันว่าอยากจะไปอเมริกาเลยแต่อยู่ดีๆชีวิตก็พาเรามาอาบแดดอยู่ที่แคลิฟอร์เนียไฮกิ้งกันที่แอริโซนาเล่นคาสิโนในลาสเวกัสกินปิ้งย่างเกาหลีอยู่ลอสแองเจลิสมองดูพระอาทิตย์ตกที่ฮอลลีวูดเดินเล่นอยู่ริมหาดมาลิบูขับรถเปิดประทุนอยู่เบเวอร์ลี่ฮิลส์และที่สำคัญที่สุดคือเพลงได้ทำทั้งหมดนี้กับเพื่อนมันมีความทรงจำดีๆเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มอธิบายจากตรงไหนเยอะจนเพลงกลัวว่าจะลืมบางรายละเอียดไปเพลงเลยอัดวิดีโอทั้งหมดมา 5,000 กว่าอัดวิดีโอนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เพลงตัดคลิปนี้ออกมาช้ามากค่ะทุกคนตลอดระยะเวลาเกือบ4 เดือนในต่างแดนแห่งนี้บทสนทนาที่มีความหมายถูกสร้างขึ้นมากมายความฝัน
ความหวัง ความทรงจำและเรื่องราวของทุกคนในซัมเมอร์นี้ประทับอยู่ในใจของเพลงเสมอมา เพลงถามทุกคนว่าทำไมถึงมาที่นี่ ที่ที่ไม่มีใครรู้จักคุณที่ที่คุณต้องเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างที่ที่คุณต้องมาเอาชีวิตรอดทุกคนต่างมีเหตุผลที่ไม่เหมือนกันแต่เพลงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่คล้ายกันของทุกคนว่าเราต่างต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆใช้ชีวิตในที่ใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพราะเราต่างกำลังค้นหาตัวเองกันอยู่ทั้งสิ้นเรายังเด็กแน่นอนว่าเราต่างก็เคยหลงทางทำผิดพลาดเคยล้มเหลวสับสนและผิดหวังแต่ข้อดีของการที่เรายังมีลมหายใจและรอยยิ้มที่สดใสของวัยหนุ่มสาวคือเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อเพลงเจอผู้คนมากมายหลากหลายเหลือเกินโลกของเพลงกว้างขึ้นเป็นเท่าตัวปัญหาที่เพลงเคยมองว่าใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องเล็กซะงั้นอเมริกาที่เคยมองว่าไกลมากตอนนี้กลายเป็นก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะการใช้ชีวิตคนเดียวที่เคยคิดว่ายากก็แปลเปลี่ยนเป็นเราก็ทำได้นี่นาเพลงมองเห็น possibility ในชีวิตมากขึ้นเพราะมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะดีใจมากจริงๆตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่เพลงคิดเสมอว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่เศร้ามากแน่ๆเมื่อถึงวันที่เราทุกคนต้องแยกจากกันกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่เคยใช้กลับไปโลกที่เราไม่ได้มีตัวตนในชีวิตของกันและกันทุกอย่างมันจะจบลงเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆหรอน่าใจหายเกินจะรับไหวและเมื่อวันสุดท้ายที่เมกามาถึงเพลงก็ได้รู้ความจริงที่ว่านี่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะการจากลามันไม่ได้ยากอย่างที่เคยคิดไว้เมื่อถึงเวลาเราก็ไม่ฟูมฟายที่จะปิดหนังสือเล่มโปรดลงแล้วกลับไปใช้ชีวิตของเรารอยยิ้มที่จริงใจอ้อมกอดที่อบอุ่นของคนเคยแปลกหน้าแฝงความหมายไว้มากมายเหลือเกินด้วยภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกันเราจึงไม่ได้สื่อสารมันออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมดถึงวันที่ต้องจากลาเราทุกคนอวยพรให้กันและกันในทำนองที่ว่าขอให้เธอมีชีวิตที่ดีนะดูแลตัวเองดีๆทำตามความฝันให้สำเร็จดีใจที่เราได้มารู้จักกันแล้วเจอกันใหม่สิ่งที่บีบหัวใจที่สุดก็คงเป็นความคิดที่ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้จะกลายเป็นแค่อดีตที่จะเก่าขึ้นเรื่อยๆความทรงจำและรายละเอียดต่างๆอาจเลือนหายได้ทุกนาทีความรู้สึกต่างๆที่เคยมีต่อเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะตื่นเต้นเสียใจหรือตื้นตันจะจางลงเรื่อยๆเหลือไว้เพียงแค่รอยยิ้มบางๆเมื่อนึกถึงดูมาถึงตรงนี้แล้วเพลงอยากฝากถึงทุกคนที่กำลังรอให้ชีวิตเกิดขึ้นว่าชีวิตมันก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเราไม่สามารถรอให้ใครมาเขียนต่อเติมเรื่องราวจนจบบทได้เพราะไม่เช่นนั้นเราอาจจะต้องรอไปทั้งชีวิตมันคงจะง่ายกว่ามากถ้าเราตัดสินใจหยิบปากกาขึ้นมาบรรเลงเขียนเรื่องราวตามดั่งใจหวังเพื่อให้มันออกเป็นบทที่สมบูรณ์และพร้อมสำหรับการเริ่มต้นบทใหม่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหนังสือจะจบลงหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพลงกักเก็บความรู้สึกที่มีทั้งหมดไว้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ยังไม่จบค่ะทุกคนการเดินทางครั้งนี้เพลงไม่ได้มาคนเดียวนะคะถึงจ๋าเพื่อนรักเหมือนที่เล่าไปตั้งแต่แรกเพลงไม่กล้าบ้าบิ่นมากพอที่จะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งนี้คนเดียวหรอกค่ะก็ได้ยายจ๋าคนนี้นี่แหละที่มาชวนว่าไปอเมริกากันไหมเราต่างก็กลัวทั้งคู่นะคะแต่เอาวะจับมือสู้ไปด้วยกันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกปัญหาที่เจอเราสู้ไปด้วยกันแก้ไปด้วยกันตอนนี้เรากำลังจะย้ายบ้านแล้วนะคะก็คือว่าอุปสรรคของเราที่อยู่ที่นี่ก็คือแบบผ่านไปด้วยดี
จ๋าเป็นเพื่อนที่น่ารักและมีน้ำใจมากๆ คอยดูแลและเป็นห่วงเพลงเสมอ ตลอดเกือบ4 เดือนที่ผ่านมา กินกับข้าวฝีมือจ๋าไปแล้ว3 เดือน 28 วัน จริงๆเพลงก็ทำอาหารได้นะคะ แต่จ๋าเขาทำอร่อยกว่า เราเลยต้องรับหน้าที่ล้างจานไป จากเพื่อนในคณะกลายมาเป็นคนที่ตัวติดกันแทบจะ24 ชั่วโมง ด้วยความที่เราทำงานที่เดียวกัน กินด้วยกัน พักด้วยกัน แถมมีเงินเช่าห้องแค่1 ห้องกับเตียง1 เตียง เวลาส่วนตัวก็คงจะมีแค่ตอนเข้าห้องน้ำนี่แหละค่ะ ทั้งที่นิสัยต่างกัน แต่โชคดีเหลือเกินที่ไลฟ์สไตล์เราเหมือนกัน เราเลยเถียงกันน้อยมาก ออกแนวไปไหนไปกัน ทำเรื่องบ้าๆบอๆไปเที่ยวในหลายที่ สร้างความทรงจำดีๆไว้มากมาย พูดตรงๆนะคะ เพลงไม่รู้จริงๆ ถ้าการมาอเมริกาครั้งนี้ไม่มีจ๋ามันจะเป็นยังไง จะสนุกเท่านี้หรือเปล่า จะกลับบ้านปลอดภัยครบ32ไหม จะได้ไปเที่ยวหลายๆที่ แล้วทำอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่า ขอบคุณนะจ๋า ดีใจมากๆที่เราได้ไปด้วยกัน ขอให้ไม่ว่าถ้าเจออุปสรรคอะไรก็ผ่านไปได้กูเชื่อว่าแบบมึงผ่านไปได้อยู่แล้วเพราะว่า you always do มีอีกคนที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ ทุกคนเคยเจอใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้จิตใจดีจังเลยไหมคะ ถึงพี่เฟิร์นพี่โกะจ๋าเจอพี่เฟิร์นครั้งแรกโดยบังเอิญใน TikTok ด้วยความที่ตอนนั้นเราหาห้องพักไม่ได้ อีก2 อาทิตย์ก็จะบินแล้ว ได้เจอคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น หน้าตาดูใจดี เลยลองทักไปขอความช่วยเหลือ คิดว่าเขาก็คงให้แค่ข้อมูลคร่าวๆ ที่ไหนได้ พี่ๆทั้ง2 คนไปสุดมาก ขับรถเป็นครึ่งชั่วโมงไปดูที่พักให้ ติดต่อทำเรื่องจอง ออกเงินให้ก่อนหมดทุกอย่าง เพราะเพลงกับจ๋าเงินไม่พอ ย้ำนะคะว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เล่นเอาเพลงกับจ๋าอึ้งไปเลยค่ะ คืนแรกที่ไปถึงแคลิฟอร์เนีย เราไม่มีที่นอนแน่ๆถ้าไม่ได้พี่เฟิร์นพี่โกะคอยช่วยเหลือ ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่พี่เฟิร์นพี่โกะคอยแนะนำตลอด มีอะไรดีๆก็บอก พาไปเที่ยวที่ใหม่ๆ พาไปกินของอร่อยๆจำได้เลยค่ะว่าวันสุดท้ายที่เพลงกำลังจะกลับไทย เพลงพูดกับพี่เฟิร์นพี่โกะทั้งน้ำตาว่า สิ่งที่พี่ให้มันไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือ พี่ให้ความรู้ ประสบการณ์ มิตรภาพและความทรงจำดีๆมันมีค่ามากจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เฟิร์นพี่โกะดีใจมากๆที่เราได้รู้จักกัน ถ้าใครสนใจเรื่องท่องเที่ยวในอเมริกาสามารถไปติดตามพี่ๆทั้งสองได้ที่ YouTube Channel Francis Style เพลงรับรองว่าดูเพลินมาก สุดท้ายอยากจะขอบคุณป๊ากับม้าที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เพลงมาโดยตลอด เพลงจะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีค่ะ To all the people I met this summer, no matter where you are in the world, I wish you the best in life, and may our next summer be better than the last. Thank you for everything. Ashley, miss you. Last but not least, my lesson learned from this summer is you better catch flights, not feelings. XOXO. Subscribe Plinky Playing channel. bye bye